สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกษตรงอกงามนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนมะม่วงเบาผลไม้บ้านๆที่เราคุ้นเคยกันดีให้กลายเป็นเครื่องดื่มระดับพรีเมียมที่บอกเลยว่าสร้างมูลค่าได้แบบคาดไม่ถึงเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าทำผิดวิธีแม้แต่ก้าวเดียวเนี่ยจากของดีๆอาจจะกลายเป็นของผิดกฎหมายได้เลยในการนำเสนอครั้งนี้ผมจะมาจับมือทำไปทีละขั้นตอนให้แน่ใจว่าทำออกมาแล้วอร่อยด้วยถูกต้องด้วยและก็ต่อยอดได้จริงครับนี่แหละครับพระเอกของเราในวันนี้มะม่วงลูกเล็กๆสีเขียวๆที่เราเรียกกันว่ามะม่วงเบาคำถามสำคัญเลยก็คือแล้วเราจะดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในมะม่วงลูกเล็กๆนี้ออกมาได้ยังไงจะทำยังไงให้มันกลายเป็นเครื่องดื่มชั้นเลิศโดยที่ไม่ต้องไปเจอปัญหาทางกฎหมายตามมาทีหลังคือมันเหมือนเหรียญ2ด้านเลยนะครับด้านหนึ่งเนี่ยโอ้โหโอกาสมาเต็มๆเลยในการหยิบของดีท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่าแต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเสี่ยงจริงๆครับถ้าเราทำแบบไม่มีความรู้ความเข้าใจก็อาจจะเผลอไปทำผิดกฎหมายได้ง่ายๆเลยเอาละครับงั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนที่1ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือการเลือกและเตรียมวัตถุดิบหลักของเราหรือที่ผมขอตั้งชื่อเล่นให้ว่า3ทหารเสือของโปรเจกต์นี้ครับ3ทหารเสือของเราก็มีแค่นี้เองครับ1คือมะม่วงเบาที่ต้องใช้ทั้งลูกนะครับ2คือเบสแอลกอฮอล์และ3ที่สำคัญไม่แพ้กันคือน้ำตาลกรวดแล้วทำไมต้องเป็นน้ำตาลกรวดก็เพราะว่ามันจะค่อยๆละลายครับให้ความหวานที่ละมุนไม่แหลมแล้วก็ไม่ทำให้เครื่องดื่มของเราขุ่นด้วยครับแต่เคล็ดลับความอร่อยทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่วิธีจัดการกับมะม่วงของเรานี่แหละครับและสไลด์นี้คือจุดที่คนพลาดกันเยอะที่สุดเลยครับไม่ว่าจะด้วยความเคยชินหรืออะไรก็ตามผมขอย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าห้ามเด็ดขาดห้ามหั่นเป็นแว่นห้ามปอกเปลือกหรือผ่าครึ่งผลมะม่วงเด็ดขาดเลยครับเพราะการทำแบบนั้นจะทำให้กลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาหายไปหมดเลยวิธีที่ถูกต้องจริงๆมีแค่4สเต็ปง่ายๆแบบนี้ครับ 1. เลือกมะม่วงที่ขนาดไล่เลี่ยกันหน่อย 2. ล้างให้สะอาดเอี่ยมแล้วผึ่งลมให้แห้งสนิทจริงๆนะครับ 3. ใช้ปลายมีดกรีดที่ผิวตื้นๆพอเป็นรอยสัก 2-3 รอยพอและ 4. ซึ่งสำคัญมากคือใช้มะม่วงทั้งลูกห้ามปอกเปลือกห้ามเอาเม็ดออกเด็ดขาดครับเพราะการทำแบบนี้แหละครับที่จะช่วยดึงกลิ่นหอมจากเปลือกออกมาทำให้รสชาติมันล้ำลึกขึ้นไปอีกระดับไปต่อกันที่ส่วนที่2นะครับขั้นตอนนี้เปรียบเสมือนหัวใจของกระบวนการทั้งหมดเลยเป็นเทคนิคที่ต้องใช้ทั้งความแม่นยำและความใจเย็นนั่นก็คือพิธีกรรมการเรียงชั้นครับสิ่งที่เรากำลังจะทำกันเนี่ยเราเรียกว่าเบาชูนะครับซึ่งกระบวนการนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการทำเครื่องดื่มแช่ผลไม้แบบดั้งเดิมเลยอย่างเช่นเหล้าบ๊วยของญี่ปุ่นหรือที่เขาเรียกว่าอุเมชูนั่นแหละครับในโหลแก้วที่เราเตรียมไว้สะอาดแล้วนะครับเราจะเริ่มเรียงส่วนผสมสลับกันเป็นชั้นๆทั้งหมด6ชั้นครับชั้นแรกสุดเราจะเริ่มด้วยมะม่วงก่อนตามด้วยน้ำตาลกรวดแล้วก็กลับไปที่มะม่วงแล้วก็น้ำตาลสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆจนครบ3คู่ตามสัดส่วนที่เห็นบนหน้าจอเลยครับผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าต้องเรียงเป็นชั้นให้เห็นชัดเจนห้ามเททุกอย่างรวมกันในทีเดียวเด็ดขาดครับหลังจากที่เราบรรจงเรียงวัตถุดิบครบทั้ง6ชั้นเป๊ะๆแล้วเท่านั้นนะครับทีนี้แหละครับถึงคิวของเบสแอลกอฮอล์ให้เราค่อยๆรินจากด้านบนลงไปช้าๆจนท่วมส่วนผสมทั้งหมดครับหลายคนอาจจะสงสัยแล้วทำไมต้องพิถีพิถันเป๊ะอะไรขนาดนั้นด้วยล่ะทำไมไม่เททุกอย่างรวมๆกันไปเลยให้มันจบๆคำตอบมันอยู่ในหลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยครับการที่เราเรียงเป็นชั้นแบบนี้เนี่ยมันเป็นการบังคับให้น้ำตาลค่อยๆละลายและสกัดรสชาติจากตัวมะม่วงออกมาอย่างช้าๆสม่ำเสมอซึ่งผลดีก็คือ 1. ผลไม้ของเราจะไม่เละครับและ 2. ที่สำคัญที่สุดเลยคือการที่เราใช้มะม่วงทั้งลูกพร้อมเปลือกที่เรากรีดเอาไว้มันจะค่อยๆดึงเอากลิ่นอโรมาที่เป็นเอกลักษณ์ออกมาสร้างมิติของรสชาติที่ซับซ้อนขึ้นมากซึ่งบอกเลยว่าหาไม่ได้จากการใช้แค่เนื้อล้วนๆแน่นอนครับเอาละครับเมื่อเราทำเครื่องดื่มของเราอย่างสุดฝีมือแล้วก็มาถึงอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือเรื่องของข้อกฎหมายครับทำของดีแล้วก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายด้วยเราต้องมั่นใจว่าทุกขั้นตอนที่เราทำนั้นถูกต้อง 100% ครับตามกฎหมายของไทยนะครับสูตรที่เราทำกันอยู่นี้จะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่เรียกว่าสุราแช่พื้นบ้านครับและเพื่อให้เข้าเกณฑ์ของสุราแช่พื้นบ้านได้เนี่ยปริมาณแอลกอฮอล์สุดท้ายของเครื่องดื่มเราจะต้องไม่เกิน15ดีกรีหรือ 15% ABV เท่านั้นครับข่าวดีก็คือกฎกระทรวงการผลิตสุราปี 2565 เนี่ยเขาเปิดทางให้เราสามารถผลิตเพื่อบริโภคเองในครัวเรือนได้แล้วนะครับ
แต่ว่าก็มีเงื่อนไขที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดเลยคือ 1. เราต้องไปยื่นขออนุญาตให้ถูกต้อง 2. เขาจำกัดปริมาณการผลิตไว้ที่สูงสุดไม่เกิน200ลิตรต่อปีและข้อที่3ซึ่งสำคัญที่สุดเลยคือห้ามจำหน่ายโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเรายังไม่มีใบอนุญาตเพื่อการค้าเมื่อเราเข้าใจเรื่องกฎหมายชัดเจนแล้วสบายใจแล้วทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการรังสรรค์เบาชูขวดแรกของเรากันครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการบ่มครับง่ายๆเลยคือปิดฝาโหลให้สนิทแล้วนำไปเก็บไว้ในที่ที่เย็นและไม่โดนแสงแดดอุณหภูมิสักประมาณ 25-30 องศาเซลเซียสกำลังดีครับจากนี้ไปก็คือช่วงเวลาของการรอคอยอย่างใจเย็นแนะนำเลยว่าอย่างน้อยๆต้องมี6เดือนขึ้นไปนะครับระหว่างนั้นเราก็อาจจะคอยเปิดชิมเพื่อเช็ครสชาติเช็คกลิ่นเป็นระยะได้ครับสรุปแล้ววันนี้เราทำอะไรสำเร็จไปบ้าง1เลยคือเราได้เปลี่ยนผลไม้ท้องถิ่นธรรมดาให้กลายเป็นของพรีเมียมได้2คือเราได้เรียนรู้เทคนิคที่แม่นยำทำซ้ำได้จริงและ3คือเราเข้าใจกรอบของกฎหมายทำให้เราผลิตได้อย่างปลอดภัยและสบายใจครับผลลัพธ์สุดท้ายที่เราได้มาเนี่ยมันคือเครื่องพิสูจน์เลยครับว่าความอดทนและความใส่ใจในรายละเอียดมันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเสมอการนำเสนอในวันนี้ได้ปูทางให้เห็นเส้นทางแรกแล้วนะครับคือการทำเพื่อบริโภคเองแต่พอเราทำจนชำนาญแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นตามมาว่าเราพร้อมสำหรับเส้นทางที่2คือการทำเป็นธุรกิจแล้วหรือยังและนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับเส้นทางแรกในการสร้างเครื่องดื่มพรีเมียมจากมะม่วงเบาเอาไว้ดื่มเองที่บ้านนะครับขอบคุณที่ติดตามเกษตรงอกงามครับถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากจะไปต่อในพาร์ทที่2ที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องการทำเป็นธุรกิจอย่างจริงจังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจากมะม่วงเบาในส่วนที่หลายคนอาจจะขายกันได้แค่ในราคาหลัก10วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะทำยังไงให้ผลผลิตธรรมดาแบบนี้เนี่ยกลายเป็นธุรกิจเครื่องดื่มพรีเมียมที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้มากถึง5เท่าที่สำคัญคือถูกต้องตามกฎหมายและสร้างเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนได้จริงๆครับไปติดตามกันเลยครับคือในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องสูตรพื้นฐานกันไปแล้วใช่ไหมครับแต่หัวใจของวันนี้เนี่ยคือการก้าวข้ามจากการทำวิดื่มกันเองในบ้านไปสู่การสร้างเป็นธุรกิจอย่างจริงจังเราจะไม่ได้คุยกันแค่ว่าทำอย่างไรอีกแล้วแต่จะเจาะลึกลงไปเลยว่าจะสร้างธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้อย่างไรเพราะการเดินทางจากผลไม้ธรรมดาในสวนไปสู่เครื่องดื่มในแก้วหรูๆเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่รสชาติที่อร่อยเยอะเลยครับมาเริ่มกันที่แนวคิดที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือมูลค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัตถุดิบแต่อยู่ที่การแปรรูปและแบรนดิ้งคุยง่ายๆก็คือมะม่วงเบาอาจจะมีต้นทุนไม่สูงก็จริงแต่สิ่งที่ทำให้สินค้าของเราขายได้ราคาแพงขึ้นมาได้เนี่ยมันคือกระบวนการที่เราเปลี่ยนผลไม้ธรรมดาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเรื่องราวมีคุณภาพที่เชื่อถือได้และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญจากการเป็นแค่เกษตรกรไปสู่การเป็นเจ้าของแบรนด์พอเราตัดสินใจแล้วว่าเอาล่ะจะทำเป็นธุรกิจจริงจังแล้วนะสิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือความคิดและระบบการผลิตครับการทำดื่มเองที่บ้านเนี่ยอาจจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เรามีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราผลิตเพื่อขายคำว่ามาตรฐานและความสม่ำเสมอจะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดซึ่งนั่นก็หมายถึงการลงทุนในอุปกรณ์ระดับมืออาชีพเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงและน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของเราครับเรามาดูอุปกรณ์ที่จำเป็นกันหน่อยนะครับอย่างแรกเลยถังหมักสแตนเลสฟู้ดเกรดอันนี้คือมาตรฐานอุตสาหกรรมเลยครับเพราะมันทนทานทำความสะอาดง่ายไม่สะสมเชื้อโรคทำให้เราควบคุมคุณภาพได้ดีมากๆต่อมาคือเครื่องมือวัดครับทั้งค่า pH และความหวานหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันฟุ่มเฟือยหรือเปล่าผมบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ของเล่นนะครับแต่มันคือเครื่องมือที่ทำให้เรารักษารสชาติให้เหมือนเดิมเป๊ะๆทุกขวดสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้ครับและสุดท้ายก็คือระบบบรรจุขวดกับอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ได้มาตรฐานทั้งหมดนี้คือการลงทุนเพื่อสร้างความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าของเราในระยะยาวครับและนี่แหละครับหัวใจของการสร้างสินค้าพรีเมียมเลยนั่นก็คือการควบคุมคุณภาพหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า QC การมีอุปกรณ์ที่ดีเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับแต่การมีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพที่เข้มงวดคือสิ่งที่รับประกันได้ว่าสินค้าทุกล็อตที่ออกจากโรงงานของเรานั้นปลอดภัยมีคุณภาพคงที่และคู่ควรกับคำว่าพรีเมียมอย่างแท้จริงค่ามาตรฐานพวกนี้คือสิ่งที่เราต้องคอยเช็คอย่างเข้มงวดเลยครับอย่างความหวานหรือ Brix เนี่ยก็ต้องพอดีเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมและได้ปริมาณแอลกอฮอล์ตามที่เราต้องการส่วนค่า pH หรือความเป็นกรดก็ต้องเหมาะสมเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาและป้องกันเชื้อโรคและที่สำคัญที่สุดย้ำว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับคือเรื่องการปนเปื้อนโดยเฉพาะสารพิษอย่างเมทานอลอันนี้ต้องเป็น0เท่านั้นครับไม่มีข้อต่อรองเด็ดขาดเพราะความปลอดภัยของลูกค้าคือสิ่งที่เรายอมให้พลาดไม่ได้เลย
และนี่คือหลักการที่อยากให้ทุกคนจำขึ้นใจเลยนะครับสินค้าเครื่องดื่มต้องปลอดภัยก่อนแล้วค่อยอร่อยแน่นอนว่ารสชาติที่ดีมันสำคัญแต่ความปลอดภัยของผู้บริโภคต้องมาก่อนเสมอครับการส่งผลิตภัณฑ์ไปตรวจในห้องแลบเพื่อหาสารปนเปื้อนอันตรายอย่างเมทานอลเนี่ยจึงไม่ใช่ทางเลือกนะครับแต่เป็นหน้าที่ของผู้ผลิตทุกคนที่อยากจะสร้างธุรกิจในระยะยาวการสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับเอาล่ะครับพอเรามั่นใจเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าแล้วทีนี้ก็ได้เวลามาดูตัวเลขหลังบ้านกันบ้างเพราะการจะทำธุรกิจให้ยั่งยืนได้เนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องต้นทุนและกำไรเป็นอย่างดีเลยครับการคำนวณต้นทุนที่แม่นยำจะช่วยให้เราตั้งราคาขายได้อย่างเหมาะสมและทำให้เรามองเห็นภาพรวมทางการเงินของธุรกิจได้ชัดเจนขึ้นด้วยเราลองมาดูโครงสร้างต้นทุนต่อหน่วยหรือที่เรียกกันว่า cost of goods sold กันนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพนะต้นทุนวัตถุดิบหลักๆเลยอย่างมะม่วงเบากับแอลกอฮอล์อาจจะอยู่ที่ประมาณ15 บาทต่อขวดแต่เชื่อไหมครับว่าบางทีค่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยอาจจะสูงกว่าค่าวัตถุดิบอีกนะทั้งขวดแก้วสวยๆฝาซีลรวมๆกันอาจจะตก20 บาทแล้วก็ยังมีค่าดำเนินการผลิตอื่นๆอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าแรงงานอีกสัก10 บาทดังนั้นต้นทุนรวมต่อหน่วยในตัวอย่างนี้ก็จะอยู่ที่45 บาทต่อขวดซึ่งตัวเลขนี้แหละครับคือฐานสำคัญในการตั้งราคาขายของเราต่อไปแล้วดูภาพนี้สิครับมันคือการเพิ่มมูลค่าที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยจากต้นทุนรวม45 บาทเราสามารถตั้งราคาขายในระดับพรีเมียมได้ถึง225 บาทนั่นคือการเพิ่มมูลค่าขึ้นมาถึง5 เท่าเลยนะไอ้ส่วนต่างที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่ากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ซึ่งกำไรส่วนนี้ยังไม่ใช่กำไรสุทธินะครับเรายังต้องเอาไปหักค่าใช้จ่ายอื่นๆของธุรกิจอีกอย่างเช่นค่าการตลาดค่าขนส่งหรือเงินเดือนพนักงานก่อนที่จะเหลือเป็นกำไรจริงๆของกิจการครับพอจะทำขายจริงจังเรื่องกฎหมายนี่คือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยครับแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งถอดใจกันนะครับเพราะข่าวดีก็คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยกฎหมายบ้านเราได้ปรับปรุงให้เอื้อต่อผู้ประกอบการรายย่อยมากขึ้นเยอะแล้วครับทำให้การขอใบอนุญาตมันไม่ได้ยากเกินเอื้อมเหมือนในอดีตเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าต้องทำยังไงบ้างกระบวนการขอใบอนุญาตผลิตสุราเพื่อการค้าเนี่ยสรุปแล้วมี4 ขั้นตอนหลักๆครับขั้นตอนแรกเลยก็คือการเตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วก็ไปยื่นคำขอที่สำนักงานสรรพสามิตในพื้นที่ที่โรงงานของเราตั้งอยู่ขั้นตอนที่2หลังจากยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมสรรพสามิตเข้ามาตรวจสอบสถานที่ผลิตจริงของเราครับขั้นตอนที่3ก็คือรอผลการพิจารณาและขั้นตอนสุดท้ายเมื่อได้รับแจ้งว่าผ่านการอนุมัติแล้วเราก็แค่ไปชำระค่าธรรมเนียมแล้วก็รับใบอนุญาตมาได้เลยจะเห็นว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาให้ค่อนข้างชัดเจนและตรงไปตรงมาครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อได้รับใบอนุญาตผลิตมาแล้วเนี่ยยังไม่สามารถวางขายได้ทันทีนะเรายังต้องไปจดทะเบียนสรรพสามิตขอใบอนุญาตขายสุราประเภทที่1เพิ่มเติมและที่สำคัญที่สุดเลยก่อนจะนำสินค้าออกจากโรงงานทุกครั้งจะต้องติดสแตมป์ภาษีบนขวดให้เรียบร้อยนี่เป็นขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดและต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดตลอดเวลาครับและนี่คือตัวเลขที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นนะครับค่าธรรมเนียมสำหรับใบอนุญาตผลิตสุราแช่เพื่อการค้าสำหรับโรงงานขนาดเล็กเนี่ยอยู่ที่ 1,800 บาทต่อปีเท่านั้นเองครับเห็นไหมครับว่าภาครัฐเองก็พยายามเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถเข้าสู่ธุรกิจนี้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายถือเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยสนับสนุนให้เกษตรกรสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองได้ง่ายขึ้นครับมาถึงส่วนสุดท้ายแต่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือการสร้างแบรนด์พรีเมียมหลังจากที่เรามีสินค้าที่ดีมีคุณภาพและถูกกฎหมายแล้วคำถามต่อไปก็คือเราจะสื่อสารคุณค่าเหล่านี้ออกไปให้ลูกค้ารับรู้และทำให้เขายอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้นได้อย่างไรภาพนี้ผมว่ามันแสดงให้เห็นถึงแก่นแท้ของผลิตภัณฑ์พรีเมียมได้ดีมากๆเลยครับคุณค่ามันไม่ได้อยู่แค่ของเหลวสีอำพันธ์ที่อยู่ในขวดนะครับแต่มันคือทุกองค์ประกอบที่ประกอบกันขึ้นมาตั้งแต่รูปทรงของขวดที่สวยงามการนำเสนอที่ดูเรียบหรูไปจนถึงเรื่องราวเบื้องหลังที่เราใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่การคัดมะม่วงเบาจากสวนการควบคุมกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถันไปจนถึงการได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องทั้งหมดนี้แหละครับคือการแปรรูปที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่วัตถุดิบแต่เป็นการเปลี่ยนการรับรู้และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเราซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคยินดีที่จะจ่ายในราคาที่สูงขึ้นครับและถ้าหากเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์นะครับก็สามารถสนับสนุนทีมงานของเราได้ง่ายๆเลยผ่านการกดปุ่ม Super Thanks นะครับทุกการสนับสนุนจะเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆให้ช่องเกษตรงอกงามสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพแบบจับมือทำเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยต่อไปขอบคุณมากเลยนะครับโดยสรุปแล้วนะครับ
การเดินทางจากมะม่วงเบาในสวนไปสู่ธุรกิจเครื่องดื่มพรีเมียมที่ยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ต้องอาศัยการวางระบบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับตั้งแต่การยกระดับการผลิตให้ได้มาตรฐาน การควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด การดำเนินงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย การทำความเข้าใจโครงสร้างต้นทุน และสุดท้ายคือการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้จริงครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแนวทางให้กับหลาย ๆ ท่านที่สนใจจะต่อยอดผลผลิตทางการเกษตรของตัวเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเกษตรงอกงามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดี ๆ แบบนี้ และถ้าหากชื่นชอบเป็นพิเศษก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ